แม่งใหญ่มากถังกระตกมาเนี่ยครั้งแรกเลยที่ได้ตัวใหญ่ที่สุดชอบมากเลยทอดอร่อยครับปลาเนี่ยผมก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันคือปลาอะไรใครรู้จักก็คอมเมนต์มาหน่อยเนาะฉวยเหยื่อไวด้วยปลาเนี่ยใครรู้จักก็คอมเมนต์มาหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในช anel ทำไปเรื่อยตกปลานะครับวันนี้ผมจะพามาตกปลาวังกับพี่2ครับวันนี้ก็เป็นวังใหม่ก็ไม่รู้ว่าสภาพปลาจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องคอยติดตามดูนะฮะวันนี้ก็มากับน้า2แค่2คนน้าบอยก็ติดงานนิดนึงติดธุระครับมา2คนเดี๋ยวหมายใหม่วังใหม่ใช่ครับค่าคัน100 เดียวเหมือนกันวังนี้ทำเส้นบ้านประมงของสมุทรสาครครับโอเคครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนบ่ายคอยติดตามรับชมครับโอเคครับผมยาฮูโอ้ยเนี่ยครับปลาตัวแรกของพี่2ครับเป็นไงบ้างฮะความรู้สึกสุดยอดแม่งใหญ่มากถังกระตกมาเนี่ยครั้งแรกเลยที่ได้ตัวใหญ่ที่สุดเบ็ดแทบหักเบ็ดแทบหักสุดยอดเลยครับเดี๋ยวตกกันต่อเลยครับโอเคปลดปล่อยครับเนี่ยครับไม่รู้ปลาอะไรครับปล่อยครับปลาบูครับผมนี่ครับอันนี้เดี๋ยวเอาไปทำปลาเหยื่อครับตะกับไซส์สวยเลยขึ้นมาอีก1 ตัวลมแรงไปนิดแต่ปลาก็ยังโอเคกินนิ่มๆเลยไม่รู้เรื่องเลยโอเคเก็บครับให้นาเบนชอบกินเย็นนี้เนี่ยครับปลาแป้นกวนทั้งวันเหมือนกันครับไหวครับเดี๋ยวตัดปูเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ตกปลาครับจะเน้นตัดเปลือกนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บเปลือกทีหลังไวดีนะเนี่ยแล้วแต่ความถนัดตัดไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปตกกันเลยครับอะไรครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งอยู่ตรงนู้นมาเนาะไปปีกวิเวกอยู่คนเดียวโอ้ยได้มา2 ตัวเนี่ยปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับผมก็ไม่รู้จักเนาะปลาอะไรเนี่ย2 ตัวโอ้ปลาเล็กเนี่ยครับแล้วก็ฉวยเหยื่อไวด้วยปลาเนี่ยใครรู้จักก็คอมเมนต์มาหน่อยครับโอเคครับเดี๋ยวนั่งกันต่อเลยครับเนี่ยครับไม่น่าติดม้านก็ติดครับตัวแค่นี้ครับงงใจเลย
เดี๋ยวไปปล่อยครับโอ้ยอีกตัวแล้วครับนี่ครับได้เห็ดโคนอีกตัวแล้วครับนี่เลยเป็นเห็ดโคนตัวเล็กครับเนี่ยครับเป็นปลาเห็ดโคนตัวเล็กครับฝูงน่าจะอยู่แล้วครับแถวเห็ดโคนครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นนะครับก็อย่างที่เห็นวันนี้ทั้งวันลมแรงมากแล้วก็ได้ปลามานิดเดียวครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เจ็บหนักครับไม่ว่าจะทั้งตีเหยื่อปลอมตกหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวปลาเล็กเนาะที่ได้วันนี้วันเดียวที่ได้วันนี้อย่างเดียวก็คือเป็นพวกชิงหลิวปลาเล็กค่าคัน100 บาทครับสภาพน้ำวันนี้ก็น้ำขึ้นนะครับแต่ว่าลมแรงมากทำให้ปลาค่อนข้างกินยากแล้วก็ผมอาจจะมองยากด้วยแหละก็วันนี้ก็ยังดีกว่าแห้วครับตกปลาก็มีแห้วเป็นเรื่องปกติครับนี่ก็ผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูในรังกันครับว่าได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยครับปลาช่วงเย็นนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้อ่วมครับเป็นชุดเดิมเลยได้เพิ่มมาก็เป็นปลาเล็กๆน้อยๆครับไม่กี่ตัวครับยังดีกว่าแห้วครับคลิปนี้ก็ถือว่า5 คัน100 เดียวแต่ว่าปลาได้ประมาณนี้ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับยังพอทอดพออะไรได้อยู่ครับวันนี้ก็ได้เป็นพวกปลาเล็กซะส่วนใหญ่ครับก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะเดี๋ยวเย็นนี้น่าจะเอาไปทำกับข้าวกินนะครับเอาไปทอดดูชอบมากเลยทอดอร่อยครับปลาเนี่ยแล้วก็เป็นปลาเนี้ยผมก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันคือปลาอะไรใครรู้จักก็คอมเมนต์มาหน่อยเนาะครับเนี่ยครับผลงานที่ได้ในวันนี้ก็เป็นพวกปลาเล็กซะส่วนใหญ่ครับเป็นปลาตะกับ6 ตัวแล้วก็ปลาไม่ทราบชื่ออีก4 ตัวปลาแป้นอันนี้ปลาจวดปลาบูทรายแล้วก็ปลาเห็ดโคนอีก2 ตัวครับวันนี้ก็รอดแห้วได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับลมแรงมากครับก็ดีกว่าแห้วครับเดี๋ยวเย็นนี้เอาไปทำกับข้าวกินกันครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงต้องปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนครับส่วนคนที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับช anel ทำไปเรื่อยตกปลาด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะก็วันนี้ก็ไม่แห้วก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วครับไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับจะไปตกที่ไหนก็ช่วยกดติดตามมาด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ